การที่เราละหมาดไม่ลูบหน้า ตอนสลามตอนให้สลามเนี่ยนะเชคแล้วมีอีกคนมองแบบอื่นแล้วกล่าวหาว่าเราเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยเราทำยังไงดีตอบยังไงดีครับเป็นสุนนะ นี่รูปหน้านี่ไม่มีสุนนะนบีเนี่ยมีที่จริงเนี่ยรูปหน้านี่ไม่มีเลยนะไม่มีหลักฐานเลย ที่มีนี่นะแล้วก็น่าจะถูกบิดเบือนก็คือ เอามือขวานี่มาวางที่หน้าผากอันนี้เนี่ยที่มีรายงานหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัด ครับ ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อสลามแล้วจะวางมือบนหน้าผากและจะกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละห์ละหุลมุลกุวะละหุลฮัมดบิยะดิลค็อยรุอะลาคุลลิชัยอินกอดีรแต่หะดีษนี้เนี่ยที่มีการวางมือบนหน้าผากเนี่ยอิหม่ามอิบนุฮะญัรหนังสืออัลฟัตฟัตฮุลบารีบอกว่าในสายรายงานมีชาฮิรอิบนุฮาวชะบวะฮุวะฎออีฟสายรายงานนี่ฎออีฟแต่ที่นบีทำนี่ก็คือกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี่แหละแต่ไม่มีการวางมือแต่ไอ้รูปหน้านี่นะที่บ้านเราเนี่ยเขาทำกันสลับแล้วก็รูปหน้าอันนี้ไม่มีแบบฉบับเลยทั้งสิ้นใครเจอก็ช่วยบอกด้วย ผมจะได้ช่วยจะได้ปฏิบัติช่วยเผยแพร่ให้ซึ่งที่ตะวันออกกลางเนี่ยใช่ก็ไม่มีเลยใช่ไหมมีบ้างมีบ้างซาอุดีมีทัศนะของมัซฮับอะไรก็ไม่มีใช่ไหมเชค เป็นทัศนะของมัซฮับของอุลามะในมัซฮับท่านใดท่านหนึ่งมัซฮับนี่ผมไม่รู้นะว่ามีบอกหรือเปล่านะแต่ตัวบทนี่ไม่มีแน่นอนไม่มีแน่นอนนะครับผมครับ